ลักกี้จะหัดในห้องน้ำหมาใช่ไหมคะลักกี้หนูกินแล้วหนูก็ต้องเป๊ะที่แม่บอกให้มันจะบอกให้เล่นเลยกี้ลักกี้ที่เป๊ะเร็วนี่เป็นห้องน้ำของหนูนะนั่นแน่หัดไว้เราเป็นผู้ดีหมาน้อยเราจะต้องแต่ไปแล้ว ไม่เป็นไรไปข้างนอกแม่ก็มีทาถีหนูเหมือนกันอ่ะเป๊ะไม่เป๊ะเร็วๆไม่ต้องมาหาแม่จ๋าไปเป๊ะแม่รู้ว่าหนูยืนฉี่จริงๆแม่รู้ว่าหนูยืนฉี่แล้วทำไมไม่ฉี่ในห้องน้ำหมานี่ฉี่อย่างนี้อย่างนี้เขาเรียกว่าที่ฉี่หนูมันไม่ออกมาแล้วมันไม่ออกมาแล้วผมไม่ฉี่ค่ะแม่ผมไม่ฉี่อะไรทั้งสิ้นผมจะเล่นกับแม่อย่างเดียวผมจะเลื้อยมาหาแม่อย่างเดียวไม่ต้องมานั่งตักไม่ต้องมาอะไรเลยลักกี้จะเล่นอย่างเดียวเลยแม่จะไม่ออกจากกรงหนูจนกว่าหนูจะเป๊ะหนูได้ฉี่ก็ไม่ตรงกระถางฉี่ก็ไม่ตรงค่ะทำแค่ตัวเองไม่ต้องมาฉี่ตรงนั้นแหละนั่นน่ะฉี่ตรงนั้นแม่บอกให้ฉี่ตรงนั้นไม่ต้องมาเล่นกับแม่ฉี่แล้วก็ต้องฉี่แล้วก็ต้องไม่ต้องมากวนจะได้ฉี่ไหมวันนี้ลักกี้คือไม่ได้ฉี่หรอกกัดแม่อย่างนี้แหละเอากัดเข้าไปเขี้ยวกำลังขึ้นด้วยเอาไปเดี๋ยวคอยดูนะถ้าแม่เอาไปดูสังทองนะแล้วหนูมาไม่ถูกที่นะจะโดนนะหนูเสร็จแม่ก็จะออกไปจากกรงหนูแล้วไม่จะปล่อยหนูไว้คนเดียวในกรงนี่แหละเป๊ะนั่งลงตรงนี้ตรงนี้เป๊ะตรงนี้ไม่สนใจฉันแล้วเนี่ยพูดไม่เข้าใจหรอหมาตัวนี้ฮะเป๊ะหนูฉี่แล้วหนูก็ต้องนะมันวิ่งมาไม่สนใจใครเลยโอ๊ยก็จะตามมาทำไมเนี่ยไปนู่นเลยหยุดนะเจ้าหมาขี้ดื้อมันกัดมือฉันแล้วดีนะเนี่ยแม่ล้างมือก่อนป้อนนมหนูนะเนี่ยใครเลี้ยงหมาน้อยนี่กรุณาล้างมือด้วยนะจ๊ะเพราะว่าน้องกำลังจะเงียบจะงับมือตลอดเวลากำลังดื้อตลอดเวลามันจะกัดมันจะกลืนกินมันฉี่หมานั่นน่ะฉี่ตัวเองนั่นน่ะอันนี้แม่เอาไว้ให้หนูฉี่แม่ไม่ได้ไว้ให้หนูนอนกิ้งนอนเกือกเลยใบบ้าใบเห็นไหมสังทองจบแล้วนี่น่ะนั่งอย่างนั้นแหละเดี๋ยวนี้ต้องมากระโดดใส่เลยมันกระโดดใส่ตลอดจริงๆมันกระโดดใส่ตลอดเวลามันอะเป็นหมาที่ดื้อมากชอบกระโดดใส่เราตลอดเวลานั่งลงเป๊ะเดี๋ยวมันจะกระโดดเป็นม้าเลยเห็นไหมเนี่ยมันสนใจใครที่ไหนล่ะมันไม่สนใจหรอกมันจะขึ้นมาหาแม่อย่างเดียวเลยนั่นพอแล้วนี่พอแล้วอย่ากระโดดนะมันกระโดดใส่ขาแม่ตลอดเวลาแม่จะออกไปนอกกรงแล้วแม่จะไม่อยู่กับหนูแล้วไปดีกว่าไปละหนีลักกี้ละเบื่อลักกี้ละได้แล้วกินนมนานแล้วนะเนี่ยเบื่อหมาดื้อไปสวัสดีหน้ากล้องแล้วแม่จะปล่อยละไปดีจ้ะผมไปละ